หนึ่งทานแม่ชีก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับการปฏิบัติที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานแต่ว่าในวันพุธนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับหลักวิชาการนิดนึงเพราะมีบางท่านเนี่ยเขาปฏิบัติอย่างเขาไม่รู้หลักวิชาการแต่เขาปฏิบัติอย่างเข้มข้นอย่างคุณแม่สะอิงเนี่ยเขาฟังแล้วเขาบอกเขาเข้าใจขึ้นว่าธรรมดาแล้วเขาก็ไม่เข้าใจอะไรเป็นอะไรมากเพราะมันเป็นวิชาการแต่มันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์ค่ะแต่ไม่ต้องไปจำมันหรอกค่ะมันก็มีประโยชน์ที่ว่าอ่าวันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสภาวะของฌานเนาะมันเป็นงานวิจัยของแม่ชีซึ่งตรงเนี้ยพระพระภิกษุท่านทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้มันมันพูดเรื่องเกี่ยวกับสภาวะของฌานอ่ะมันเป็นการอวดอุตรินะอันนี้อวดอุตริว่าพระพระทั้งหลายจะพูดอ่าจะพูดเรื่องไอ้พวกเนี้ยสภาวะฌานอะไรตรงเนี้ยไม่ได้มันเหมือนไปอวดอุตริมนุสธรรมซึ่งพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติเอาไว้ในพระวินัยอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ชีทำออกมาโอ้แม่ชีไม่ได้เป็นพระนะก็มันก็เป็นฆราวาสแหละแม่ชีก็เข้าข่ายเป็นฆราวาสนะแต่ว่าอาจจะแบบปรงผมปรงอะไรซึ่งสมัยพุทธกาลไม่มีหรอกแต่สมัยนี้เออผู้หญิงอยากบวชใช่ไหมก็คือเถรวาทนี่ไม่มีพระอุปชฌาย์ที่จะบวชให้เป็นภิกษุณีได้เอาเป็นแม่ชีไปก็แล้วกันก็ถือศีลแค่8อะไรเงี้ยก็เหมือนฆราวาสทั่วไปนั่นแหละค่ะฆราวาสบางท่านไม่ปรงผมไม่อะไรเขาก็ถือศีล8ไม่ต่างกันหรอกค่ะเนาะเออพูดถึงไอ้สภาวะฌานเนี่ยทำไมมันไปอวดยังไงไม่เออมันเข้าข่ายอวดอุตริแต่ทีนี้ของไม่ชีอนุโลมเพราะว่าถามว่าอันนี้เป็นงานวิจัยนะคะไม่ชีดูรู้ว่าไม่มีใครทำเขาทำกันไม่ได้สภาวะฌานตรงเนี้ยมันเป็นอ่าเรียกว่ามันเป็นสภาพธรรมที่เวลาเราปฏิบัติแล้วมันเกิดขึ้นกับเรานี่แหละก็ถึงว่าพระอธิบายคือไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลยนะไม่ใช่ว่าท่านไม่เก่งไม่มีความรู้นะแต่ท่านพูดไม่ได้หรือเห็นไหมมีข้อจำกัดของพระวินัยเยอะแม่ชีก็เลยเอามาทำเรื่องนี้ดีกว่าเกี่ยวกับสภาวะฌานว่าเวลาปฏิบัติสภาวะมันเป็นยังไงแต่มันเป็นหลักวิชาการนะแต่ก็จะอธิบายสภาพที่เคยปฏิบัติว่ามันเป็นยังไงเนาะอันนี้เรามาพูดด้วยว่าเออฌานสภาวะฌานพูดถึงก่อนว่าฌานมันจะเกิดได้เพราะมันประกอบไปด้วยองค์ฌานนะเราเคยได้ยินไหมองค์ฌานเออที่วิตกวิจารปิติสุขเอกคตานั่นแหละห้าอย่างฌานนั้นมันจะประกอบไปด้วยองค์ฌานไอ้พวกเนี้ย5 อย่างแล้วฌานมันก็จะแบ่งเป็นระดับต่างๆนะปฐมฌานก็คือฌาน1ทุติยฌานฌาน 2ตติยฌานฌาน 3จตุตฌานฌาน 4ชื่อมันก็จะแปลออกมาปฐมก็คือ1ทุติยะทุติยะก็ทุติก็แปลว่า2ตติยะตติก็คือ3จตุก็คือ4อันนี้แบ่งตามพระสูตรนะถ้าแบ่งในพระธรรมมันจะมีปัญญมฌานเข้าไปอีกไม่คิดว่าไม่ต้องรู้ขนาดนั้นเอาเป็นว่าเอาเป็นสภาวะฌานเผื่อท่านคนไหนสนใจเรียนเรื่องฌานก็อาจจะเอาไปเผื่อไปแยกแยะได้สภาวะตรงนี้มันเป็นตรงนี้นะฌานมันก็จะมีแบบเอาพูดง่ายๆเนาะไม่ขี้เกียจเรียกเป็นวิชาการแบบชั้น 1ชั้น 2ชั้น 3ชั้น 4กันแล้วกันเวลาไปปฏิบัติจริงก็จะเรียกกันฌานอะไรชั้น 4ไงนะคะชั้น 1ชั้น 2ชั้น 3ชั้น 4นะคะก็คือฌานเอาเป็นว่าในระดับต่างๆระดับต้นก็คือฌาน 1นะคะคือที่อย่างที่บอกว่าฌานประกอบด้วยองค์ฌานมี5 อย่างองค์ฌานมี5 อย่างชั้นระดับต่างๆก็เอาชั้น 1ก่อนชั้น 1มันประกอบด้วยอะไรมั่งประกอบด้วยองค์ฌานอะไรมั่งมีมันประกอบครบเลยวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาชั้น 1เนี่ยชั้นแรกเลยมันประกอบครบเลยนะประกอบด้วยองค์ฌานเนี่ยครบหมดเลยแต่นี้ฌานเนี่ยเรียกว่าระดับ1คือฌาน 1เนี่ยมันก็คือว่าเป็นระดับที่ฌานแบบขั้นที่ 1ก็คือว่ามันยังไม่แก่กล้าพอนะแต่
จัดว่าเป็นฌานได้แล้ว มันจะประกอบด้วยองค์ฌาน5ได้ไหมเพราะไอ้ฌาน2เนี่ยองค์ฌานมันน้อยลงมันก็ประกอบไปด้วยวิตกวิจารไม่มีละนะคะ อันนี้แม่ชีว่าตามแบบแม่ชีเลยนะมันประกอบไปด้วยปีติสุขและก็เอกคตาชั้น2นะหายไปนะหายปีวิตกวิจารหายไปพอชั้น3เรียกว่ามันไม่มีปิติ มีแต่สุขกับเอกคตาเพราะชั้น4จตุตฌานเนี่ยมันจะเหลืออ่าเรียกว่าเป็นอุเบกขากับเอกคตาเห็นไหมฌานมันลดลงไปเรื่อยๆก็คือยิ่งฌานสูงองค์ฌานก็ลดลงมันจะแบบตรงข้ามกันขนาดตรงข้ามขนานกันก็คือว่าฌานยิ่งสูงองค์ฌานยิ่งลดเออทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนาะก็คือองค์ฌานเนี่ยเรียกว่าไอ้ชั้น1เนี่ยจิตอย่างที่บอกว่าจิตมันเพ่งอารมณ์กสิณกันละกันนะง่ายๆจนถึงอัปปนานะหมายความว่าจิตนะมันมีอาการในแบบว่ามันครบองค์ฌานทั้ง5ละวิตกวิจารปิติสุขและเอกคตาอย่างที่เราให้ฟังเนี่ยนะคะเราไปจ้องกสิณมันก็จะเกิดฌานกสิณที่เกิดฌานง่ายนะสำหรับแม่ชีนะคือท่านอื่นแม่ชีไม่รู้นะแม่ชีฝึกกสิณกับเมตตาเจโตวิมุตติกสิณแม่ชีเรียนเล่นๆเองนะฌานมาเฉยเลยแต่เมตตาเจโตวิมุตติเนี่ยเอาเป็นเอาตายนะมันเกิดยากเพราะมันอาจจะพูดให้จิตเรามันกระด้างอะไรนะมันอาจจะไม่ค่อยเมตตากับเขาหรือเปล่าไม่รู้นะก็คิดเอาว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ไม่รู้จะใช่เปล่าแต่ยังไงมันก็ไม่เป็นไรอันนี้นะอันนี้แบ่งตามพระสูตรเนี่ยมันมี4จตุตฌานก็คือฌานก็ชั้น1ชั้น2 3ฌาน4นะก็จะอยู่ในรูปฌานจะไปเพ่งกสิณก็เป็นรูปฌานนะคะรูปฌานก็จะได้แค่ฌาน4เท่านั้นหลังจากฌาน4เป็นรูปฌานเนี่ยมันก็จะเพิกรูปออกไปกลายเป็นอรูปฌานนะคะรูปฌานอันนี้ก็แบบพูดไปคนไม่เคยทำก็งงไม่เป็นไรก็ฟังไปเป็นความรู้กันแล้วกันก็คือสรุปว่าไอ้องค์ฌานเนี่ยมันมีความสำคัญนะในฌานระดับต่างๆมันจะประกอบไปด้วยองค์5ใช่ไหมเรียกว่าสมาธิยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่องค์ฌานลดลงเนี่ยสรุปออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะเรียกว่าชั้น4เนี่ยมันทำไมองค์ฌานมันลดลงอ่ะคืออ่าเรียกว่าสมาธิสูงก็คือจิตมันมีความละเอียดไงเรียกว่าจิตมันมีอารมณ์ที่ละเอียดยิ่งขึ้นฌานก็สูงขึ้นใช่ไหมองค์ฌานมันก็ลดลงถ้าองค์ฌานยังเยอะอยู่แสดงว่าจิตยังไม่ละเอียดไงมันมีวิตกวิจารอย่างเงี้ยมันยังไม่ละเอียดมันขึ้นต้นไงมันขึ้นต้นเหมือนยกตัวอย่างเช่นกำหนดพองยุบแล้วกันไม่ใช่ถนัดพองยุบนะกำหนดพองยุบไปแล้วก็เอาท้องพองยุบเป็นเรียกว่าเป็นอารมณ์แล้วเป็นรูปเราเนี่ยเราก็กำหนดไปที่ท้องพองยุบเห็นท้องมันพองมันยุบอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ตรงนี้ขั้นแรกมันเป็นสมถะอยู่แล้วล่ะนี่แหละก็พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอแล้วก็กำหนดไปตามความเป็นจริงเห็นพองก็พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนออันนี้วิตกคือเหมือนเดี๋ยวจะเดี๋ยวเขาจะมีอุปมาให้ฟังว่าสภาวะมันเป็นยังไงนะอันนี้วันนี้พูดเรื่องสภาวะฌานเลยนะเดี๋ยวคุณแม่เซอินเนี่ยปฏิบัติมาหมดแล้วก็ท่านก็ยังไม่มีหลักวิชาการวันนี้จะพูดหลักวิชาการเลยก็เอาไปเทียบเคียงว่ามันเป็นตรงนี้เหรอคนที่ปฏิบัติมาครบเนี่ยจะเข้าใจนะคะแต่ไม่ได้ว่าท่านว่าฉันไม่ครบฉันก็ไม่ฟังดีกว่ามันก็ฟังเอาไว้ดีกว่าเพื่อมันเป็นความรู้นะคะตอนนี้ก็บอกว่าพูดไปแล้วนะฌาน4ถึงฌาน4นะไม่ใช่เอาเป็นฌานในพระสูตรแล้วกันนะฌานในพระอภิธรรมมันจะมีฌาน5เป็นปัจจมฌานคือมันจะแบ่งซอยย่อยๆออกมาจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนะเป็นสภาวะที่มันเป็นอันเดียวกันแหละแต่มันแซงมันในอภิธรรมมันจะแบ่งย่อยชิดออกไปไงนะเอาตามพระสูตรดีกว่าตอนนี้มาพูดว่าพูดถึงฌาน4แล้วนะอย่างที่บอกว่าฌ
ฌานยิ่งสูงมันยิ่งมีความละเอียดมากขึ้นองค์ฌานมันก็จะลดน้อยถอยลงนะคะตอนนี้มาพูดว่าไอ้องค์ฌานเนี่ยนะเคยได้ยินคำว่านิวรณ์ไหมไม่ชีเคยพูดบ่อยนิวรณ์มันมีกามฉันทะพยาบาทอุทธัจจะวิจิกิจฉาถินมิทธะเนี่ยครบยังไม่รู้เนี่ยองค์ฌานมันก็มีห้าใช่ไหมนิวรณ์ก็มีห้าเออทั้งองค์ฌานกับนิวรณ์เนี่ยมันเป็นคู่ปรับกันนะมันเป็นศัตรูกันมันเป็นคู่อาฆาตกันแล้วกันประมาณเนี่ยมันเป็นข้าศึกต่อกันผู้บำเพ็ญภาวนาจนมารู้ถึงไอ้อุปจาระถึงอัปปนาถึงฌานเลยเนี่ยเออสมมติว่าถึงฌานถึงขั้นเอาปฐมฌานก่อนกันแล้วกันปฐมฌานก็เข้าถึงอัปปนาได้นะปฏิบัติวิปัสสนาสุดท้ายวิปัสสนาที่ไม่ชีไปปฏิบัติก็อยู่ในขั้นปฐมฌานแบบสูงสุดได้แค่ปฐมฌานกันแล้วกันแต่มันก็เป็นสมาธิที่พอเหมาะพอดีสำหรับการปฏิบัติในแนวนี้นะคะมันไม่ได้ปฏิบัติสบายนะนะคะฌานน้อยปฏิบัติมันก็จะปฏิบัติง่ายสิไม่นะปฏิบัติฌานที่มันเข้าสู่แบบฌานสี่อะไรเนี่ยมันมันมันมีความสุขมันจะเกิดความสุขตรงนั้นฌานยิ่งเยอะความสุขยิ่งเยอะนะคะปฐมฌานเนี่ยมันก็จะเป็นที่จะได้ปฐมฌานมันก็เข้าข่ายอยู่นะเป็นฌานเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นฌานที่มันมีความไม่ค่อยมีความละเอียดแต่มันเป็นในเรื่องสตินะคะอันนั้นเป็นสุทธวิปัสสนาที่บอกว่าองค์ฌานมันเป็นข้าศึกกับไอ้นิวรณ์ใช่ไหมเรียกว่าเมื่อเราปฏิบัติเนี่ยในขั้นปฐมฌานเนี่ยจิตมันย่อมสวยอารมณ์ประกอบไปด้วยสภาวะห้าก็คือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตานะและนิวรณ์เนี่ยมันมาอย่างไงวะนิวรณ์เนี่ยมันเป็นข้าศึกกับองค์ฌานก็เป็นข้าศึกกับนิวรณ์เนี่ยมันเป็นข้าศึกต่อกันหมายความว่ามันเป็นเครื่องกำจัดนะคะอย่างองค์ฌานมันเป็นเครื่องกำจัดนิวรณ์นะทุกคนมีนิวรณ์ส่วนใหญ่ที่เช่าที่ทำถามมานะส่วนใหญ่จะฟุ้งเพราะที่ทำถามมานะฟุ้งอันนี้นิวรณ์อุทธัจจะนะคะเมื่อเจริญสมาธิถึงขั้นแบบอย่างเช่นเอายกตัวอย่างกามฉันทะแล้วกันอันแรกเลยกามฉันทะเกี่ยวกับเรื่องกามนี่แหละนะคะมันจะมีเราปฏิบัติไปปุ๊บเนี่ยมันมีแต่เรื่องนี้มันมีเท่าที่เคยสอบถามมานะผู้หญิงไม่เท่าไหร่นะผู้หญิงจะฟุ้งมากกว่าแต่กามขึ้นเนี่ยก็จะเป็นไม่มีพระคุณเจ้าเข้ามานะก็พูดหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นพระคุณเจ้าบางทีแม่ชีก็เสียมารยาทนะไปแอบฟังเขาสอบอารมณ์มันได้ยินเนี่ยไม่ได้แอบมันได้ยินมานะคะในช่วงสอบอารมณ์ท่านก็จะพูดออกมาทีนี้การมฉันทะเนี่ยไอ้ตัวไหนวะที่มันเป็นค่าศึกแก่มฉันทะวะไอ้องค์ฌานตัวไหนตัวสมาธิไงองค์ฌานที่เป็นปฏิบัติต่อนี่ไอ้นิวรณ์เนี่ยกามฉันทะก็คือว่าจิตมันไปคล่ำเคร่งกับไอ้กามเรื่องกามค่ะความใคร่ความอะไรอย่างเงี้ยสมาธิจะเป็นปฏิปักษ์ต่อมันจริงไหมเรานึกถึงสภาวะจริงๆสภาพธรรมจริงๆถ้าจิตมันเป็นสมาธิแล้วมันจะไม่คิดเรื่องกามเลยนะท่านที่เคยปฏิบัติสมาธิไม่มีนะไม่ตรงนี้ไม่โผล่ออกมาเลยนะและอีกอันหนึ่งคือไอ้ปีตินี่ก็เป็นองค์ฌานใช่ไหมมันก็เป็นปฏิปักษ์กับเป็นคู่ปรับกับไอ้พยาบาทไม่ใช่พูดภาษาไม่ทีนะทำพูดภาษาวิชาการมันก็พยาปะทะอะไรไม่ต้องเอาพยาบาทปิติจิตเกิดปิติมันคู่ปรับกับไอ้พยาบาทยังไงวะลองนึกถึงความจริงจิตที่พยาบาทโมโหยังโกรธเกลียดยายคนนี้อยู่นะมันเคยว่าเราตลพัดเวลาเขาสมาธินะไม่ชีนะพยาบาทเยอะนะโอ้มันมาได้ไงนะทั้งนี้ตอนนั่งก็ไม่ได้คิดจะอะไรกับใครเลยนะแต่เวลาทำสมาธิปุ๊บพยาบาทขึ้นอันนั้นคือนิวรณ์และตัวที่มันจะดับพยาบาทได้คือตัวไหนปีติจิตเกิดปิติมีความอิ่มเอิบในขณะที่จิตเกิดปิติอิ่มเอิบเนี้ยมันจะมีพยาบาทมันจะอาฆาตแค้นใครไหมโดยธรรมชาติสภาพธรรมไม่แค้นนะจิตมันมีปิติมันอิ่มไปแล้ว
มีความอิ่มใจอะไรเงี้ยมันจะพยาบาททำไมถ้ามีพยาบาทอยู่แสดงว่ายังไม่อิ่มใจปิติยังไม่ได้เนี่ยยังไม่เกิดปิติใช่ไหมนึกดูนะนึกถึงดูแล้วอีกอันหนึ่งไอ้วิตกอืมวิตกที่ว่าองค์ฌานอันแรกเลยวิตกวิจารใช่ไหมอันนี้เป็นปฏิบัติแต่ไอ้ถีนมิทะถีนมิทะอะไรง่วงเหงาหาวนอนจริงบางทีก็เจอมาแล้วโอ้รู้สึกว่าไอ้ที่เจอจริงๆนะพยาบาทถีนมิทะนะเจอมาเกือบทุกอย่างเลยนะเนี่ยยกเว้นในกามฉันทะไม่ชัดเจนนะคะวิตกวิตกเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์กับไอ้ถีนมิทะยังไงวะอันนี้เขาก็ไม่ได้อธิบายสภาพธรรมนะไม่ใช่อธิบายตามประสบการณ์สภาพธรรมที่ที่ปฏิบัติมาเนี่ยไอ้วิตกเวลาเรากำหนดพองหนอยุบหนอตามท้องพองท้องยุบเนี่ยพองหนอยุบหนอแต่ถ้าถีนมิทะครอบงำวิตกเกิดไหมไม่เกิดปฏิบัติไม่ได้อันนี้พูดตามประสบการณ์จริงๆกล้าพูดเลยว่าถ้าอีกง่วงมันครอบงำเนี่ยมันมีง่วงเหงาเหานอนเลยเนี่ยมันกำหนดมันเรียกว่ามันหาพองหายุบไม่เจอก็มันจะหลับวิตกก็ไม่ได้แหละก็คือวิตกนี้เป็นปฏิบัติต่อถีนมิทะอันเนี้ยชัดเจนเลยนะคะตามสภาพธรรมของไอทีนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าตามวิชาการนะเอาสภาพธรรมจริงๆมาพูดด้วยตอนนี้องค์ฌานอีกอันหนึ่งคือสุขนะคะสุขเนี้ยมันเป็นปฏิปักษ์กับไออุทธจักฟุ้งพวกเราส่วนใหญ่เท่าที่ถามมาฟุ้งเยอะแสดงว่าจิตยังไม่เกิดสุขจิตมันมีความสุขนะความอิ่มใจคือปิตินะไอ้ปิติกับสุขมันใกล้ๆกันคล้ายๆกันมากเลยเดี๋ยวจะว่าสภาวะของมันแยกสภาวะของมันให้ออกคือสุขเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์กับไอ้ฟุ้งจิตถ้ามันยังคิดฟุ้งไปเตลิดเปิดเปิงไปเนี่ยจิตตรงนั้นยังไม่เกิดสุของค์ฌานที่เป็นสุขเนี่ยยังไม่มียังไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดจิตเป็นสุขปีติแล้วก็สุขแล้วความฟุ้งหายเลยเอาสภาพจริงๆมาพูดเลยเนี่ยฟุ้งหายเลยแสดงว่าจิตมันสุขแล้วไม่มีฟุ้งแล้วนะคะอีกอันหนึ่งองค์ฌานอีกอันหนึ่งคือวิจารณ์อันนี้ไม่ได้เรียงนะคือเรียงตามไอนิวรณ์กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะว่าไอแต่ละอันไอนิวรณ์แต่ละอันเนี่ยไอองค์ฌานไหนมันเป็นปฏิบัติของมันวิจารณ์เนี่ยเป็นปฏิปักษ์กับวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยวิจารณ์เป็นยังไงวะอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีอธิบายลักษณะสภาพธรรมนะอันนี้อธิบายตามประสบการณ์เราก็จะมีแบบวิตกใช่ไหมกำหนดพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอจนวิตกมันหมดไปเกิดวิจารณ์ก็คือจิตที่มันเคล้าเคลียกับอาการพองยุบตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมีอุปมาให้ฟังว่ามันเหมือนนกบินหรือแมงผู้บินอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะมีก็คือวิจารณ์มันจะแบบมันเคล้าเคลียอยู่กับการเราหมดวิตกไปแล้ววิตกเนี่ยคือถ้าเราไม่ง่วงเราไม่มีถีนมิทะเนี่ยเราก็จะวิตกก็คือกำหนดรู้กำหนดได้พอกำหนดเสร็จมันจะมีวิจารณ์เกิดขึ้นองค์ฌานตรงนี้เกิดขึ้นองค์ฌานตรงนี้ก็เขาเคลียร์อยู่ตรงนั้นเขาเคลียร์อยู่ตรงที่กำหนดนะเมื่ออธิบายไม่ถูกเดี๋ยวจะมีอุปมาให้ฟังอันนี้ความลังเลสงสัยมีไหมไม่มีไม่สงสัยอะไรแล้วเพราะว่าขณะที่วิจารณ์มันทำมันมีองค์ฌานวิจารณ์ประมาณเนี้ยมันไม่มีมันลังเลสงสัยมันวิจารณ์จะไม่เกิดขึ้นเลยตามสภาพธรรมของมันอย่างนั้นนะเออเรียกว่าเออสรุปว่าองค์ฌานเนี่ยมันเป็นฆ่าศึกกับไอ้นิวรณ์ฌานทั้งหลายมันมีฆ่าศึกตัวร้ายก็คือไอ้นิวรณ์ห้านี่แหละมันตัวร้ายมันปิดกั้นอกุศลนะคะมันทำให้จิตเป็นอกุศลกับคือองค์ฌานเป็นฆ่าศึกกับนิวรณ์และนิวรณ์มันก็เป็นฆ่าศึกกับองค์ฌานแต่มันไม่ถูกกันอย่างที่พูดไปสมาธิเป็นปฏิปักษ์แก่กามฉันทะปิติเป็นปฏิปักษ์แก่พยาบาทวิตกเป็นปฏิปักษ์แก่ถีนมิทะสุขเป็นปฏิปักษ์กับอุทธัจจะวิจารเป็นปฏิปักษ์กับวิจิกิจฉาเนี่ยดังนั้นผู้เจริญภาวนาเนี่ยกำจัดนิวรณ์ได้ก็เท่ากับว่าผู้นั้นมีสมาธิถึงระดับฌานนะคะแต่ถ้ายังชนะนิวรณ์ไม่ได้จิตผู้นั้นยังไม่ตั้งมั่น
เออยังไม่ตั้งมั่นที่เรียกว่าเป็นเอกคตาซึ่งเป็นอาการของจิตที่มันเป็นฌานนั่นแหละถ้ายังมีนิวรณ์ห้าอยู่นะจิตยังไม่ตั้งมั่นแต่เท่าที่ถามดูจะมีฟุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยจิตยังไม่ได้ตั้งมั่นพอถ้าตั้งมั่นพอนะเออนิวรณ์ห้าไม่รบกวนเลยทั้งห้าอย่างไม่รบกวนเลยจิตก็ประกอบไปด้วยองค์ฌานนะคะอยู่ในระดับไหนปฐมฌานจนถึงจตุตฌานอยู่ในระดับไหนก็ว่าไปถ้าเกิดองค์ฌานมันลดลงก็แสดงว่าจิตมีความละเอียดฌานนั้นก็สูงขึ้นเป็นฌานสี่ฌานสามฌานสี่อะไรอย่างเงี้ยนะนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าวิชาการโดยตรงนะก็คือว่าเอาประสบการณ์มาพูดด้วยตอนนี้มาพูดถึงอันเนี่ยจะพูดถึงลักษณะสภาวะองค์ฌานเมื่อกี้ก็พูดไปมั่งแล้วนะองค์ฌานนะมันประกอบไปด้วยมันเป็นประกอบเป็นเครื่องหมายบ่งบอกสภาวะจิตนะสภาวะขององค์ฌานพวกวิตกวิจารปิติสุขเนี่ยสภาวะมันเป็นไงสภาวะก็คือสภาพธรรมสภาพธรรมชาติที่มันเป็นนั่นแหละสภาวะจิตที่อยู่ในองค์ฌานนั้นมันจะมีความละเอียดของสมาธิสูงขึ้นองค์ฌานลดลงจนถึงองค์ฌานเหลือแค่อันเดียวคือเอกคตาคือจิตนิ่งดิ่งอารมณ์เดียวไม่มีวิตกไม่มีวิจารไม่มีปีติไม่มีสุขหนึ่งเดียวเป็นอันเดียวคือเฉยเป็นอุเบกขานั่นแหละคือฌานแหละนิ่งดิ่งนะคะนะคะ เราก็อย่าไปคิดว่าโอ้โหกว่าฉันจะได้ถึงตรงนี้เนี่ยเวลาปฏิบัติ มันไม่ได้เรียนอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นเรียกว่าวิชาการมันก็แยกเป็นสภาวะอะไรให้มันเป็นขั้นไปเพื่อแจกแจงมันเป็นการแจกแจงแต่เวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องมาเรียนมาแจกแจงอะไรตรงนี้หรอกถ้าเราเอาตำรามากลางดูแล้วปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะในระดับฌานต่างๆฌานระดับต่างๆประกอบด้วยองค์ฌานอย่างที่บอกเนี่ยนะสภาวะจิตมันแตกต่างกันไปนะคะเรียกว่าด้วยอำนาจบังเกิดแห่งองค์ห้าเนี่ยนะสภาวะมันก็ปรากฏแก่ผู้ที่บำเพ็ญภาวนานะที่เรียกว่าฌานเนี่ยผู้ปฏิบัติจะประสบกับสภาวะธรรมแบบนี้หนึ่งอย่างที่บอกวิตกคือธรรมชาติที่จิตมันยกขึ้นสู่อารมณ์อย่างที่บอกไงพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอหรือไม่จ้องกสิณก็ได้ยกขึ้นสู่อารมณ์คือเอารูปกสิณมาเป็นอารมณ์ไงก็จ้องไปแต่ถ้ากำหนดพุทโธก็พุทโธพุทโธพุทโธอันนี้ก็คือว่ายกจิตขึ้นมาสู่อารมณ์อะไรอารมณ์ก็พุทโธของคุณนั่นแหละอารมณ์หายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละยกขึ้นสู่อารมณ์วิจารณ์คือธรรมชาติที่พิจารณาอารมณ์เมื่อยกขึ้นสู่อารมณ์แล้วเรียกว่า ยกขึ้นมาแบบมันประมาณว่าพูดอะไรดิมันอยู่ตัวแล้วกัน มันก็จะมีการเคล้าเคลียร์อารมณ์ตรงนั้นพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอจนมันจิตมันตั้งมั่นวิตกหายไปวิจารณ์เกิดขึ้นก็อยู่ในพองยุบพองยุบพองยุบคือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมีอุปมาให้ฟังปิติคือธรรมชาติที่เรียกว่าทำให้จิตมันอิ่มนะมันอิ่มใจอะไรอย่างเงี้ยสุขก็ธรรมชาติทำให้จิตมีความยินดีนะคะมันมีความยินดีตรงนั้นเอกคตาคือความมีอารมณ์หนึ่งเดียวของจิตนิ่งดิ่งอารมณ์เดียวนะถ้าท่านตั้งใจปฏิบัติจริงๆเนี่ยไม่ยากหรอกนะนี่ปฐมฌานนี่ไม่ยากหรอกค่ะผู้บำเพ็ญภาวนาเนี่ยจนจิตบรรลุเป็นอุปจาระและอัปปนาเนี่ยเข้าสู่ฌานเนี่ยองค์ฌานห้าเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นถือว่าปฐมฌานเกิดขึ้นแหละเพราะเหตุนั้นองค์ฌานเหล่านี้จึงองค์ฌานห้าเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบของฌานถ้าเป็นฌานแล้วไม่ประกอบด้วยองค์อื่นเลยประกอบด้วยองค์ห้าถ้าไม่ประกอบด้วยองค์ห้านี้ไม่ใช่ฌานนะฌานก็คือประกอบด้วยองค์ห้าเนี่ยคือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาถ้าเรียกว่าถ้าไม่ประกอบอันนี้ฟุ้งวุ่นนุ่งนี่อะไรอยู่ยังไม่ได้ฌานนะคะจิตยังฟุ้งอยู่จิตยังง่วงเหงาหานอนจิตยังพยาบาทโมโหอะไรอยู่นี่จิตยังคิดเรื่องกามอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ฌานนะคะตอนนี้ตามที่กล่าวมาแล้วในข้างต้นความสำคัญของฌานเนี่ยในแต่ละกรรมก็แตกต่างกันไปนะคะอันนี้จะมาพูดเรื่อง
อ่าองค์ฌานกับสภาวะสภาพธรรมของมันเวลายกและพิจารณาจิตนะคะก็คือจะอธิบายว่าวิตกกับวิจารณ์เป็นยังไงอันนี้รายละเอียดมีนะเออก็อธิบายว่าสภาพธรรมของวิตกมันเป็นยังไงมันเป็นเขาเรียกอย่างนึงความตรึกนะตรึกตรองชื่อว่าวิตกหมายความว่าหมายถึงว่าความดำริวิตกนี้มันมีความกดเฉพาะซึ่งจิตในอารมณ์เป็นลักษณะมีการจดมีการจดโดยรอบเป็นรถเป็นรถผู้เจริญฌานท่านเรียกว่าทำอารมณ์ให้เป็นธรรมชาติอวิตกจดแล้วและจดโดยรอบด้วยวิตกนั้นวิตกนั้นนำมาซึ่งจิตในอารมณ์ที่เป็นปัจจุปัฏฐานนะคะคำว่าปัจจุปัฏฐานแปลว่าอาการที่มันปรากฏเป็นรถนั้นอย่างที่บอกลักษณะถ้าพูดตามหลักวิชาการท่านไม่เข้าใจก็อย่างที่บอกว่าพุทโธพุทโธแล้วกำหนดพุทโธใช่ไหมเนี่ยวิตกคือยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เป็นการยกจิตขึ้นมาเอานั่งพับนั่งขัดสมาธิแล้วเอาละจะบริกรรมแล้วพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยวิตกส่วนไอ้วิจารณ์เป็นไงวิจารณ์คือความตรองวิตกคือตึกแล้วมันมาตรองรวมไปแล้วมันก็ตึกตรองมันใกล้เคียงกันวิจารณ์คือความตรองก็คือหมายถึงว่าจิตที่มันท่องเที่ยวไปเรื่อยๆวิจารณ์นั้นมันมีการเคล้าอารมณ์เป็นลักษณะอันประกอบเนืองๆนะคะเรียกว่ามีสหชาติอารมณ์เป็นรถมีการผูกพันแห่งจิตเป็นปัจจุบันฐานคือมันมีอาการที่มันเป็นปรากฏเป็นรถเนี่ยวิจารณ์อย่างที่บอกมันเขาคลึงวิตกก็ยกจิตขึ้นมาสู่อารมณ์ก่อนนะเพ่งกสิณก็ยกจิตขึ้นมาดูที่ดวงกสิณดูปุ๊บก็อาจจะบริกรรมก็ได้กสิณสีเหลืองกับปีตะอันนี้ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นะรูปที่เราดูเนี่ยแหละส่วนวิจารณ์มันจะแบบว่าเขาเคลียร์อารมณ์ตรงนั้นไม่ได้ยกจิตมันยกแล้วไงเขาเคลียร์ก็อยู่ตรงนั้นมันจะใกล้กันหรือพุทโธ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 จนจิตมันได้แบบยกอารมณ์เขาแล้ววิจารณ์ก็เขาเคลียร์อยู่ตรงนั้นยังไม่ออกอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะมีอุปมาอีกว่าเมื่อความไม่พากจากกันแห่งวิตกวิจารเหล่านี้เป็นปัจจตุปบาทบางขณะจตุปบาทแปลว่าอะไรเดี๋ยวไม่ชี้จดเอาไว้นะจตุปบาทคือความคิดที่มันเกิดขึ้นวิตกก็คือความตกไปในเฉพาะอารมณ์ครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกที่ตกไปก็คือกำหนดครั้งแรกพุทโธพุทโธพุทโธดุจอุปมาเหมือนเสียงะระฆังละกันหมายถึงว่ามันเป็นสภาพที่ยังหยาบอยู่เรียกว่ามันเป็นสภาพที่แบบเริ่มนะวิจัยก็คือการที่จิตมันผูกพันติดต่อกันเห็นไหมเข้าใจไหมคือพุทโธพุทโธยกจิตกับพุทโธจิตมันผูกพันติดต่อกันเรื่อยๆดูดเสียงของระฆังหมายความว่าสภาพจิตที่มันละเอียดไอ้วิตกวิจารเหล่านี้วิตกมันคือการแผ่ไปยกจิตขึ้นมาแผ่ไปสั่นสะเทือนกันแล้วกันเปรียบเป็นอุปมากับระฆังเป็นมันสั่นสะเทือนไปแล้วก็มีการไหวตัวของจิตมันเป็นขึ้นครั้งแรกไงหรือไม่ก็เปรียบแบบเหมือนไอ้นกกับการกระพือปีกของนกกันนะกระพือปีกมันต้องการจะบินขึ้นไปใช่ไหมเหมือนเอาลูกนกแล้วกันมันหัดบินครั้งแรกเลยมันก็แบบว่าวิตกเนี่ยมันก็คือกระพือขึ้นไปครั้งแรกนะกระพือปีกขึ้นไปอันนี้เขาเรียกวิตกวิจารณ์ก็คือนี่ไงบินได้แล้วก็บินอยู่นะคะ อันนี้อุปมาให้ฟังแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะหรือว่าดุดการโผลงตรงดอกบัวของแมลงผึ้งซึ่งมีใจจดจ่ออยู่กับกลิ่นนะคะเรียกว่าไอ้แมลงผึ้งมันจะบินเข้าลงไปในเกสรของดอกไม้ดอกบัวก็ได้นะใจมันจดจ่ออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมจดจ่ออยู่ในกลิ่นมันได้กลิ่นแต่วิจารณ์นั้นมันเป็นความสงบมันไม่ใช่การไหวตัวของแรงจิตนะมันไม่ไหวตรงแรงจิตดูการกลางปีกของนกที่บินไปในอากาศแล้วก็บินล่อนอยู่ในสวน
เบื้องบนของไอดอกบัวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเปรียบเทียบแล้วนกจะเห็นง่ายกว่า นกที่มันกระพือปีกอ่ะมันเกาะอยู่ใช่ไหมมันก็กระพือปุ๊บขึ้นมาอันนี้วิตกวิจารณ์ก็คือบินอยู่ไงเออบินอยู่ปีกมันคือพึบอันนี้วิจารณ์อุปมาเหมือนยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ก็คือวิตกพองหนอเนี่ยวิตกแล้วพองหนอพองหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองยุบอะไรตามสภาพความเป็นจริงวิจารณ์ก็คือว่ามันอยู่กับตรงนั้นอะมันติดต่อกันตรงนั้นแต่สภาพทำแล้วมันก็เรียกว่าเวลาเราปฏิบัติเราก็ไม่ต้องเอาตรงนี้ไปใช้คือแต่ว่าสภาพเขาแยกออกมาเนี่ยก็คือว่าวิตกวิจารณ์มันจะใกล้ๆเคียงกันนะคะตอนนี้อันนี้สภาพธรรมของวิตกกับวิจารณ์นะต่อไปสภาพธรรมที่ปิติกับสุขไอ้องค์ฌานเนี่ยไอ้มันสภาพธรรมที่มันอิ่มเอิบและมีความสุขเนี่ยสภาวะธรรมตรงนั้นอะสภาพของฌานตรงนั้นอะผู้ปฏิบัติเนี่ยมันประกอบไปด้วยความอิ่มเอิบใช่ไหมอาการเช่นนี้เรียกว่าปิติมีความยินดีอิ่มใจเบิกบานใจอะไรประมาณนี้นะเออเขาเรียกปิติและปิติมันมีอยู่5 อย่างนะเวลาปฏิบัติไปปุ๊บทำไมมันขนลุกขนพองอันนี้เขาเรียกขุทธกาธาปิติขุทธกาปิติผมไม่ชีเป็นเหมือนขนหัวลุกบางคนก็น้ำตาไหลแล้วก็มีปิติอีกอันหนึ่งปิติมี5 อย่างคณิกาปิติก็คือปิติที่แบบรู้สึกว่าแป๊บๆเหมือนฟ้าแลบแป๊บๆมันแป๊บๆขึ้นมาน่ะแล้วแต่คนจะเป็นยังไงปิติแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแล้วก็โอกันติกาปิติก็คือปิติที่มันรู้สึกว่ามันสู้ลงมาเหมือนขึ้นซัดฝั่งอะไรอุปมาปิติที่ 4คืออุเพคาปิติคือปิติที่มันโลดลอยเหมือนมีความรู้สึกตัวมันเบาวิวเหมือนตัวลอยขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเวลาเราทำสมาธิบางคนก็มีความรู้สึกว่าตัวมันลอยขึ้นเนี่ยอันนี้มันเกิดปิติอันที่ 5คือพารณาปิติก็คือว่าซาบซ่านไปทั่วกายของวิธีจะเกิดแบบขนหัวลุกแล้วก็มีซาบซ่านนะแต่รู้สึกตัวเบาเนี่ยไม่มีแล้วแต่บางคนนะมันอยู่ในเข้าข่ายปิติมี5 อย่างแบบนี้ฉะนั้นองค์ฌานที่เกิดขึ้นมันสามารถกำจัดกิเลสอย่างหยาบได้ก็คือไอ้นิวรณ์นี่แหละองค์ฌานมันมีสภาวะอย่างนั้นหมายถึงว่าอาการขององค์ฌานเองเนี่ยมันยกจิตก่อนใช่ไหมแล้วก็คุกเคล้าจิตพอคุกเคล้าจิตแล้วพองหนอยุบหนอพองหนออย่างเงี้ยแล้วก็ทำจิตมันก็อิ่มเอิบมีความยินดีแล้วมันก็จะตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียวจิตที่มีปิติมันจะมีน้ำตาไหลอย่างที่บอกมีความแปลบอันนี้ร่างกายมีความเป็นขนลุกสู้มีตัวเบาอิ่มนับทั่วสะพางกายอะไรเนี่ยเป็นสภาวะขององค์ฌานดีว่าในอัตถกถาก็บอกว่าไอ้ปิติเนี่ยมันคือธรรมชาติที่ชื่อว่าปิติเพราะว่ามันทำให้อิ่มเอิบปิติมีความปราบปลื้มเป็นลักษณะมีความอิ่มกายจิตเป็นรสหรือมีความแผ่ไปในรสมีความเบิกบานใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยนะปิติเกิดปิติแต่มันจะคล้ายกับสุขมากเลยนะแต่นั้นองค์ฌานมันจะเกิดติดกันอย่างเงี้ยต่อไปสุขเนี่ยสภาวะมันจะแบบมีความสุขเป็นธรรมชาติที่ว่ามันมีความสุขเพราะอาจว่าย่อมเคี้ยวกินขุดเสียด้วยดีหรืออาพาธทางกายและจิตความสุขนั้นมันมีความสำราญเป็นลักษณะมันพอกพูนธรรมสัมปยุทธ์ด้วยความสุขเป็นรสอนุเคราะห์สัมปยุทธ์ทั้งหลายเป็นปัจจุปฐานคืออาการที่ปรากฏคล้ายกันมากอันนี้เขาจะบอกความแตกต่างของสภาพธรรมของปิติกับสุขนะเปรียบเทียบกันนะเมื่อกี้บอกความหมายไปแล้วก็คือว่าเมื่อความไม่ภาคแห่งปิติและสุขเหล่านี้มีจิตตุปบาทนะคะจิตตุปบาทอย่างที่บอกความคิดมีความคิดเกิดขึ้นบางขณะแม้อยู่ปิติคือความยินดีด้วยการได้อิทธารมคืออารมณ์ที่น่าปรารถนานะคะสุขก็คือความเสวยรสแห่งอารมณ์นั้นคือปิติมีความยินดีด้วยการได้อารมณ์ที่ปรารถนาอย่างนั้นแต่สุขเนี่ยมันเสวยรสแล้วเสวยรสแห่งตนนั้นแล้วปิติมันเป็นความคิดที่มันเกิดขึ้นสุขก็มีอยู่ใน
จิตตุปบาทก็กันแต่ว่าสุขนั้นมันอยู่ในจิตตุปบาทในจิตตุปบาทนั่นก็คือความคิดที่เกิดขึ้นน่ะโดยความไม่มีปิติปิติท่านสงเคราะห์เข้าเป็นสังขารขันธ์ละกันปิติเนี่ยมันอยู่ในมันเป็นสังขารขันธ์ความปรุงแต่งของจิตยินดีปรีดาอะไรประมาณนี้ส่วนสุขนี้มันเป็นเวทนาขันธ์ไม่เหมือนกันแต่มันคล้ายกันมากนะคะเวทนาขันธ์ก็คืออะไรเวทนาคือรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ไงมันเป็นเวทนาปิติเป็นสังขารขันธ์สังขารขันธ์คือจิตปรุงจิตมันมีความสุขจิตมีความสุขมันรู้จิตมันอิ่มมันเป็นเรื่องของการปรุงแต่งจิตนั่นแหละแต่สุขมันเป็นเวทนาขันธ์นะคะเดี๋ยวว่าในอัตถกถาจังเขาก็เปรียบว่าปีติและสุขไว้อย่างนี้ว่าปีติเปรียบเหมือนความอิ่มใจของบุคคลผู้เหน็ดเหนื่อยเดินทางในทางกันดารอะไรเงี้ยเหนื่อยแล้วก็พอได้เห็นได้ฟังว่ามันจะมีน้ำอยู่ข้างหน้านะหรือมีป่าไม้ที่ร่มรื่นอยู่ข้างหน้าได้พักได้ผ่อนแล้วมีน้ำด้วยอย่างเงี้ยอันนี้จิตมันเกิดเป็นไงมันก็เบิกบานใจใช่ไหมเราเดินทางเหนื่อยจังเลยเราก็แบบพอได้ยินว่าข้างหน้ามันมีน้ำนะมันมีที่ร่มไม้ชายคาที่ให้ได้นั่งพักผ่อนอันนี้จิตสังเกตดูจิตมันจะเป็นไงมันรู้สึกว่ามันเบิกบานใจไหมแต่สุขมันเปรียบเหมือนความสบายใจเรียกว่าไอ้คนนั้นมันเหนื่อยจากการเดินทางใช่ไหมเขาก็ได้ไปนั่งในร่มไม้ได้ดื่มน้ำตรงนั้นเลยนะอันนี้คือสุขมันเป็นเวทนาขันธ์นะคะใกล้เคียงกันมากเวลาปฏิบัติเนี่ยไม่ชีไม่มีความรู้ก็แยกไม่ออกหรอกแต่เราก็ไม่ได้ไปแยกอะไรตรงนั้นเราก็ปฏิบัติไปตามเรื่องไปนะคะต่อไปไอ้องค์ฌานอีกอันหนึ่งคือปิติสุขแล้วก็เอกคตาองค์ฌานที่มีสภาพธรรมเป็นวางเฉยในอารมณ์นะคะธรรมชาติชื่อว่าอุเบกขานั่นแหละเพราะอาจว่าเพ่งโดยอุบัติหมายถึงย่อมเห็นเสมอคือย่อมเห็นไม่ตกไม่ฝักไม่ฝ่ายบุคคลผู้พร้อมเพียงด้วยตติยฌานแล้วท่านเรียกว่าผู้มีอุเบกขาในฌาน3ก็มีอุเบกขาแล้วนะเพราะความเป็นผู้ประกอบด้วยอุเบกขานั้นอุเบกขาไม่10อย่างนะคะก็ฟังไปเป็นความรู้ชะลังคูเบกขาชะลังแปลว่า6อุเบกขาในอารมณ์6ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละแล้วก็พรหมวิหารอุเบกขาในพรหมวิหารนั่นอุเบกขาเห็นอะไรเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วก็โพชฌงค์อุเบกขาในโพชฌงค์วิริยุเบกขาอุเบกขาในวิริยะสังขารุอุเบกขาก็คือสังขารุเนี่ยจะเห็นอุเบกขาชัดนิ่งเฉยเวทนูเบกขาก็คืออุเบกขาในเวทนามันจะสุขหรือทุกข์ก็มีความรู้สึกเฉยมันมีสุขทุกข์แล้วก็วางเฉยนั่นแหละวิปัสสนูอุเบกขาในวิปัสสนูกิเลสมันจะมีจิตที่เป็นอุเบกขาอยู่ด้วยตัตตระมัชชัตตุเบกขาวางตัวเป็นกลางในธรรมนั้นฌานุเบกขาอุเบกขาในฌานเนี่ยอุเบกขามี10อย่างบริสุทธิ์อุเบกขาอุเบกขาในความบริสุทธิ์เนี่ยฟังไปเป็นความรู้แล้วกันส่วนอุเบกขาที่ประสงค์ในเนี้ยก็คือมีความเป็นกลางเป็นลักษณะมีความไม่ขวนขวายเป็นปัจจุบันฐานนะคะมีความไม่ขวนขวายเป็นปัจจุบันฐานก็คือเป็นอาการของเป็นรถตรงนั้นเป็นรถก็คือว่าไม่มีความไม่ขวนขวายอะไรแล้วมีความสำรอกปิติไม่มีปิติแล้วสำหรับเป็นปัจจุบันฐานความจริงอุเบกขาเนี่ยน่าจะปรากฏอยู่ในปฐมฌานทุติยฌานด้วยนะเหตุที่ไม่ปรากฏเพราะว่ามันถูกปฏิปักษ์ธรรมมีวิตกมันครอบงำมีวิตกครอบงำมันก็เลยไม่เป็นอุเบกขาแต่เมื่อผู้ปฏิบัติทำลายสามารถปฏิบัติถึงไอ้ฌาน3องค์แห่งอุเบกขามันจะปรากฏขึ้นในฌาน3จะมีอุเบกขาฌาน1ยังไม่มีนะคะในอัตถกถาก็บอกว่าฌานุเบกขาในฌาน3เนี่ยย่อมมีกิจปรากฏชัดเป็นดุจยกศีรษะขึ้นได้แล้วเพราะวิตกวิจารปีติครอบงำไม่ได้
ชั้นสามไม่มีวิตกวิจารปิติมันก็จะมีอุเบกขาเกิดขึ้นในชั้นสามนะคะต่อไปอันที่ห้าคือเอกคตาอุเบกขาวางเฉยใช่ไหมเอกคตาคือนิ่งดิ่งอารมณ์เดียวอันเนี้ยในอัตถกถาบอกว่าฌานได้แก่วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเนี่ยจริงอยู่พระอุเทพอันพระพุทธองค์ทรงกระทำแล้วด้วยความประสงค์แห่งความประสงค์นั่นแหละทรงได้ประกาศในคัมภีร์วิพังค์อันนี้อยู่ในมหาวิพังค์นะคะเป็นอัตถกถาสรุปว่าสภาวะองค์ฌานในระดับต่างๆเนี่ยมันประกอบด้วยองค์ฌานห้านะคะเป็นตัวที่ทำให้จิตเกิดสภาวะแตกต่างกันไปขณะที่เข้าถึงสภาวะที่เรียกว่าฌานเนี่ยนะวิตกสรุปออกมานะวิตกคือธรรมชาติที่มันยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นะเป็นการไหวตัวของจิตในเวลาที่มันเกิดความคิดครั้งแรกขึ้นมาเป็นสภาวะที่ยังหยาบอยู่พุทโธพุทโธพุทโธหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าอันนี้ยกจิตขึ้นมาถ้าเป็นใช้กสิณเป็นอารมณ์ก็ดูดวงกสิณปีตะก็คือสีเหลืองเกินอันนี้เป็นวิตกคือจิตยังหยาบอยู่นะคะจิตส่วนวิจารเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่พิจารณาอารมณ์เป็นสภาพจิตที่มันผูกพันติดต่อกันไงติดต่อกับไอวิตกไงเรียกว่ามันเรียกว่ามันไม่ใช่ไหวตัวอย่างแรกเหมือนวิตกนะแต่มันมีความสงบอยู่ตรงนั้นวิตกยังไม่สงบนะท่านสังเกตดูดิท่านทำสมาธิดูนั่นแหละสังเกตดูก็ได้ตอนนี้เราทำเดี๋ยวเราเสร็จจากฟังทำตรงนี้เราก็ไปปฏิบัติดูอันนี้มันวิตกอันนี้มันวิจารณ์นะคะเป็นความรู้เฉยๆต่อไปปิตินั้นเป็นธรรมชาติทำให้จิตมันอิ่มเอิบปรับปลื้มเบิกบานใจเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างว่าเหมือนคนที่เดินทางเหนื่อยรู้ว่าตรงนั้นน่ะมันมีน้ำแน่ๆเลยอันนี้ลักษณะจิตตรงนี้มันเป็นไงอันนี้เป็นบ่อยนะไปทีทำงานสวนเนี่ยหิวน้ำมากเลยเดี๋ยวเราเข้าบ้านเราไปกินน้ำก่อนเนี่ยจิตตรงนี้มันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าสุขคืออะไรธรรมชาติที่มันมีความยินดีมีความสบายใจคือได้กินน้ำแล้วลักษณะสุขมันก็จะลักษณะมันเป็นเวทนาขันธ์มันก็จะแบบมันไม่อะไรมากนะแต่ถ้าปิติมันจะเป็นสังขารขันธ์นะมันจะมีความรู้สึกว่ามันมีความกับเคลื่อนของจิตนะไม่ทิพพูดยังถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะต่อไปอันที่ห้าคือองค์ฌานที่ห้าคือเอกคตาเป็นธรรมชาติให้จิตมันเป็นหนึ่งเพราะอะไรหรอถ้ามันเป็นหนึ่งมันไม่มีสุขไม่มีทุกข์มันมีแต่อุเบกขาอย่างเดียวจิตก็นิ่งดิ่งเป็นอารมณ์เดียวมันสภาวะจิตมันเป็นกลางมันวางใจเป็นกลางมันไม่ขวนขวายอะไรทั้งนั้นอันนี้เขาเรียกว่าอุเบกขาเป็นอารมณ์นั่งนิ่งดิ่งอารมณ์เดียวไม่ขวนขวายไม่อะไรนั่นได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าเลยก็ไม่สนใจนะแล้วมันอยู่ในฌานตรงนั้นนะไอ้เครื่องตัดหญ้าที่มันตัดอยู่ใกล้ๆมันก็เหมือนอยู่ไกลๆนะอันนี้พูดตามที่เคยปฏิบัติมาเนี่ยก็ตัดหญ้าอยู่ตัดหญ้าอยู่เนี่ยธรรมดาถ้าเราไม่ทำสมาธิเนี่ยพูดเสียงดังมากเลยเครื่องตัดหญ้านี้แต่เราอยู่ในฌานปุ๊บเหมือนมันได้ยินแต่มันเหมือนอยู่ไกลๆเราก็ไม่สนใจจิตไม่สนใจจิตมันจะดิ่งเป็นอารมณ์เดียวตอนนั้นก็ปฏิบัติอยู่ในขั้นฌานอรูปฌานนะคะมันมีความสุขอยู่กับไอ้จิตที่มันรู้อย่างเดียวไม่รู้อะไรก็รู้อยู่ตรงนั้นนะคะลักษณะที่ไม่ชีปฏิบัติมานะอันนี้ก็เกี่ยวกับเปรียบเทียบสภาวะขององค์ฌานนะตอนนี้มาพูดถึงว่ายังมีเวลาอยู่ฌานในระดับต่างๆคือสภาวะตั้งแต่สภาวะปฐมฌานเป็นยังไงชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่สภาพธรรมชาติของมันเป็นยังไงนะคะก็พูดถึงว่าสภาวะปฐมฌานสภาวะชั้นหนึ่งลำดับแห่งการภาวนาเข้าสู่ปฐมฌานเนี่ยประกอบไปด้วยองค์ฌานห้าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาสุขวิตกวิจารปิติแล้วก็สุขนะเป็นปฐมฌานแล้วก็มันเกิดแต่ความสงัดหมายถึงว่าเราปฏิบัติจะเข้าถึงปฐมฌานเนี่ยส่วนใหญ่นะมันจะเกิดแต่ความสงัดก็คือว่าตรงนั้นนะมันเงียบมันสงบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเรียกว่ามันก็มีความแน่นอนจากกามทั้งหลายแน่นอนจากอกุศลธรรมด้วยอย่างเช่นกสิณเนี่ยปฏิบัติกสิณปุ๊บเนี่ยเราก็ปฏิบัติจากข้อความเนี่ยด้วยเหตุที่ว่าวิตกมันย่อมยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ใช่ไหม
วิจารณ์ย่อมตามติดมาใช่ไหมวิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์วิจารณ์ตามติดมาปีติอันเกิดแต่ไปประโยคัสสมบัติแห่งจิตนะคะก็คือว่าวิตกวิจารณ์เหล่านี้มันถึงพร้อมแล้วนะคะเพื่อความไม่ฟุ้งซ่านย่อมกระทำให้อิ่มใจสุขย่อมกระทำให้เฟื่องฟูเหล่านี้มันอนุเคราะห์แล้วก็มันตั้งไว้ซึ่งจิตพร้อมด้วยสัมปยุทธ์ที่เหลือสม่ำเสมอกันตลอดโดยรอบมีสภาพเป็นหนึ่งเพราะเหตุนั้นพึงทราบว่าปฐมฌานประกอบด้วยองค์ฌานห้าด้วยอำนาจการเกิดแห่งองค์ห้าเหล่านี้แหละฌานก็ย่อมชื่อว่าเป็นอันบังเกิดขึ้นแล้วในองค์ห้าเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยเหตุนั้นองค์ห้าเหล่านี้จึงเรียกว่าองค์ประกอบของฌานเพราะเหตุนั้นไม่พึงถือเอาว่าฌานอื่นที่ประกอบด้วยองค์ห้านะคะเหมือนอย่างที่เขาเรียกว่าเสนามีองค์สี่ดนตรีมีองค์ห้ามรรคมีองค์แปดดังนี้ประกอบด้วยองค์เท่านี้แหละฉันใดแม้ปฐมฌานก็เรียกว่าองค์ห้านะคะเรียกองค์ห้าก็ได้ประกอบด้วยองค์ห้าบ้างด้วยอำนาจแห่งเพียงองค์นั้นเองก็ฉะนั้นองค์ห้าเหล่านี้มันอยู่ในแม้องค์ห้าเหล่านี้แม้ว่ามันจะอยู่ในอุปจาระนะสมาธิในขั้นอุปจาระอย่างนั้นแล้วอุปจาระก็มีกำลังกว่าจิตปกติใช่ไหมในปฐมฌานนี่องค์ห้ามันมีกำลังแม้ว่ามันจะเป็นแค่อุปจาระอยู่ในลักษณะรูปฌานก็ได้จองกสิณก็ได้จึงอยู่ในปฐมฌานนี้มันวิตกย่อมเกิดขึ้นยกจิตขึ้นโดยอารมณ์ใช่ไหมชัดเจนการยกจิตขึ้นมันจะชัดเจนวิจารมันก็เขาอารมณ์ตรงนั้นปีติสุขมันก็เกิดขึ้นแผ่ตลอดเรียกอวัยวะทุกส่วนด้วยเหตุนี้แหละผู้เจ้าตรัสว่าอวัยวะสักน้อยหนึ่งแห่งกายทุกส่วนของท่านผู้ได้ฌานนั้นมีที่ปีติและสุขไม่ได้สัมผัสนั้นไม่มีเลยนะคะเรียกว่าไอ้ปฐมฌานเนี่ยปิเรียกว่าไม่มีปีติและสุขไม่ได้เลยต้องมีปีติสุขแต่มันต้องสัมผัสเราต้องสัมผัสตรงนี้ในปฐมฌานนะต้องมีเกิดปีติและสุขยกจิตขึ้นมาแล้ววิตกวิจารปีติสุขต้องเกิดขึ้นถ้าไม่มีอันนี้ยังไม่ใช่ฌานแม้เอกคตาจิตก็ย่อมเกิดขึ้นมันเป็นธรรมชาติที่สัมผัสอยู่ในอารมณ์เหมือนกันนะคะมันย่อมเกิดขึ้นองค์ฌานห้าเหล่านี้มันมีความต่างจากจิตที่มันเป็นกามาวจระภายนอกพวกฌานพวกเนี้ยกับชีวิตธรรมดามันต่างกันไหมมันต่างกันนะกับจิตที่มันปกติไม่ได้เข้าฌานอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันในองค์ฌานห้าเนี้ยไอเอกคตาเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้ทรงแสดงในไว้ในพระบาลีแต่กันนั้นมันก็จัดเข้าไปในองค์ฌานด้วยเหมือนกันนะคะแต่ปฐมฌานมีความงามอยู่สามอย่างมีความงามสามอย่างมีลักษณะ10อย่างปฐมฌานมีความงามสามอย่างนะเบื้องต้นเบื้องกลางและที่สุดพร้อมด้วยลักษณะ10มีลักษณะ10อย่างความงามในเบื้องต้นนะมันมีอะไรบ้างความงามเบื้องต้นมี3อย่างคือจิตบริสุทธิ์จากธรรมอันเป็นอะไรกับจิตแล้วก็เพราะจิตบริสุทธิ์แล้วจิตย่อมดำเนินไปสู่สมถะเราไปจ้องกสิณนี่ก็ได้จิตบริสุทธิ์แล้วจิตเป็นมีองค์ฌานเรียกว่ากำจัดนิวรณ์ได้แล้วจิตย่อมเข้าสู่สมถะอันเป็นท่ามกลางเป็นตอนกลางเพราะดำเนินไปแล้วจิตย่อมเล่นเข้าสู่ธรรมถะนั้นนะคะอันนี้ในเบื้องต้นความงามในเบื้องต้นความงามในท่ามกลางก็เพิ่มพูนแห่งอุเบกขาจ้องกสิณไปปุ๊บโยคีย่อมวางเฉยจิตที่บริสุทธิ์จิตแม้บริสุทธิ์แล้วมันก็จะวางเฉยโยคีย่อมวางเฉยเข้าไปสู่สมถะเข้าไปสู่ในสมาธินั้นวางเฉยจิตที่ปรากฏเป็นหนึ่งอันนี้จิตในท่ามกลางเพิ่มพูนอุเบกขาท่ามกลางแห่งปฐมฌานลักษณะ3นี้ด้วยเหตุนี้ปฐมฌานจึงเป็นความงามในท่ามกลางทีเดียวต่อไปความงามในที่สุดเบื้องปลายเลยมีลักษณะ4คือมันมีความล่าเริงด้วยว่าธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นในฌานจิตนั้นไม่ล่วงเลยกันมีความล่าเริงธรรมทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนั้นมันไม่ล่วงเลยกันมีความล่าเริงด้วยว่าอินทรีย์ทั้งหลายมีรสเป็นอันเดียวกันอินทรีย์อินทรีย์ทั้งหลายนะคะแล้วก็ไม่ใช่อินทรีย์5นะแล้วก็มันล่าเริงด้วยว่าวิริยะ
อันสมควรแก่อินทรีย์เหล่านั้นก็เป็นไปน่าจะใช่อินทรีย์ห้านะครับอินทรีย์ทั้งหลายมันทั้งหลายมันมีรสอันเดียวกันก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามันรวมอยู่ในกันเดียวกันแล้วก็ล่าเริงด้วยอัดว่าฌานจิตนั้นเป็นอาเสวาสนะอาเสวนะนะคะ คือเรียกว่าฌานจิตนั้นมันเป็นจิตมันมีความเป็นหนึ่งนะคะ ดังที่พุทธโฆษาจารย์ท่านอธิบายในวิสุทธิมรรคก็บอกว่าในวาระที่อัปปนาสมาธิเกิดขึ้นนั้นจิตจะบริสุทธิ์จากนิวรณ์อันเป็นข้าศึกของฌานจิตของฌานเพราะจิตเป็นสภาพที่บริสุทธิ์แล้วจึงจะหลีกเว้นจากนิวรณ์เครื่องกั้นดำเนินไปสู่สมถะนิมิตเป็นกลางสมถะนิมิตเป็นกลางได้แก่อัปปนาสมาธิโดยสม่ำเสมอนั่นเองสรุปก็ว่าปฐมฌานมันเป็นระดับฌานที่ใช้อุปจาระปฐมฌานนะที่มีกำลังมากกว่าจิตปกติเนื่องด้วยมีองค์ฌานครบห้าอย่างคือวิตกที่เป็นธรรมชาติยกอารมณ์ใช่ไหมวิจารเป็นธรรมชาติที่เขาอารมณ์สู่ปิติแล้วก็สุขเกิดขึ้นตลอดเรียกว่าทุกส่วนแล้วก็เอกคตาแห่งจิตมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติสัมผัสอยู่ในอารมณ์จนถึงวาระที่เป็นอัปปนาสมาธิก็คือขั้นฌานคือสภาวะจิตที่มันดำเนินไปสู่ความเป็นกลางเกิดความงามขึ้น3อย่างอย่างนี้แหละความงามมี10อย่างที่บอกอันนี้แหละอันนี้ปฐมฌานนะปฐมฌานถ้าท่านปฏิบัติแล้วไม่ชีเชื่อว่ามันไม่ยากสำหรับท่านหรอกนะแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะอะไรถึงว่าเรากำจัดองค์ฌานได้นะกำจัดนิวรณ์ได้เนี่ยง่ายนะคะจะทำยังไงถึงง่ายมันก็ต้องปฏิบัติอยู่เรื่อยๆรู้อยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกรู้จิตอยู่เรื่อยฟุ้งก็รู้นะคะถ้าปฏิบัติตามธรรมชาตินะฟุ้งก็รู้นะคะจิตสงบก็รู้คิดก็รู้หมดเลยถ้าปฏิบัติตามธรรมชาตินะมันอาจจะฌานมันอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนปฏิบัติตามรูปแบบแต่มันก็เกิดฌานด้วยทั้งนั้นถ้าไม่เกิดฌานปัญญาไม่เกิดนะคะเพราะว่าฌานเป็นฌานเกิดปุ๊บปัญญาเกิดเพราะฌานเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งปัญญานะคะฌานก็คือสมาธินั่นแหละแต่สมาธิไม่ใช่ฌานเดี๋ยวตอนหลังจะพูดว่ามันต่างกันยังไงฌานมันคือสมาธิแต่สมาธิเนี่ยมันไม่ใช่ฌานเพราะสมาธิมันเป็นแค่สมาธิยังไม่ถึงขั้นฌานมันจึงไม่ใช่ฌานแต่ฌานมันมาจากสมาธิที่มันอบรมต่างส่งเสริมจิตอยู่เรื่อยๆมันก็เกิดฌานขึ้นมาได้นะคะอันนี้เป็นสภาวะของฌานหนึ่งนะคะเอาฌานสองอีกอันหนึ่งกันแล้วกันต่อไปสภาวะธรรมของฌานสองนะคะโยคีเมื่อบำเพ็ญปฐมฌานแล้วได้สะดวกเลยแบบคล่องแคล่วเลยหมายถึงว่าเข้าแล้วเอาปฐมฌานได้บ่อยๆมันก็ย่อมได้รับความสุขแล้วก็ก้าวพ้นสภาวะจิตที่มันหยาบเพราะว่ามันมีวิตกวิจารณ์เนี่ยวิตกวิจารณ์ถ้ายังมีวิตกวิจารณ์คือมันยังหยาบอยู่เป็นสภาวะที่จิตมันยังหยาบอยู่แต่ถ้าทำบ่อยๆบ่อยๆเข้านะมันก็จิตมันก็จะละเอียดขึ้นสภาพจิตมันก็จะละเอียดมากขึ้นก็มันก็จะปราศจากวิตกและก็วิจารณ์จิตก็มีความผ่องใสในภายในบรรลุสู่ชั้นสองผ่องใสในภายในไงในจิตไงในภายในตรงเนี้ยคำเนี้ยนะเมื่อได้บรรลุแต่ชั้นสองเนี่ยวิตกวิจารณ์ไม่มีระงับไปมันมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิที่เราทำนั่นแหละพุทโธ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 วิตกไม่มีแล้ววิจารณ์ก็ไม่มีแล้วมันก็จะเกิดปิติและสุขเกิดจากสมาธิตรงนั้นก็ยังพุทโธอยู่ตรงนั้นก็มันเกิดจากสมาธิไงนะครับเดี๋ยวไม่ชี้ว่าจะย่อในอัตถกถาก็บอกว่าปีติมีในที่ใดความสุขย่อมมีในที่นั้นปีติมีเกิดที่ใดความสุขย่อมมีอย่างนั้นมันมาคู่กันความสุขมีในที่ใดปีติโดยแน่นอนย่อมไม่มีในที่นั้นมีความสุขและปีติไม่มีนะแต่ถ้ามีปีติปุ๊บมันจะมีความสุขเกิดขึ้นเหมือนอย่างที่บอกว่าเหนื่อยจะรู้ว่าตรงนั้นมันมีน้ำให้กินแก้หายเหนื่อยปีติเกิดขึ้นแล้วแล้วได้ไปกินน้ำก็มีความสุขขึ้นนะคะแต่พอกินน้ำแล้วมันเกิดปีติไม่มีแล้วปีติก็หายไปแล้วเป็นอย่างนั้นนะคะก็คือว่าปีติมันไม่มีอยู่ในสุขน้ำปีติสงเคราะห์เข้าในสังขารขันธ์สุขสงเคราะห์ในเวทนาขันธ์ที่บอกเนี่ยปีติเหมือนการได้เห็น
ได้ฟังว่ามีน้ำอยู่มีน้ำอยู่ชายป่าของผู้ที่เหน็ดเหนื่อยในทางกันดารสุขเหมือนได้เข้าไปอาศัยในเงาป่าและดื่มน้ำถ้าแยกไม่ออกก็นึกสภาพตรงนี้เนี่ยเพราะความปรากฏในสมัยนั้นปีติและสุขเนี่ยมีอยู่ในฌานนั้นเมื่อหรือมีอยู่ในฌานนั้นเพราะเหตุนี้ท่านจึงกล่าวว่าฌานเนี้ยมันมีปีติและสุขก็คือฌานสองทุติยฌานนะคะดังนั้นฌานผู้ปฏิบัติเข้าถึงปฐมฌานแล้วนะปฏิบัติเข้าถึงปฐมฌานเนี่ยพิจารณาเห็นโทษไอ้วิตกไอ้วิจารเนี่ยมันยังหยาบอยู่ซึ่งเป็นสภาวะที่หยาบก็ใจก็ใฝ่ถึงให้มันสูงขึ้นก็คือเรียงตามลำดับก็คือไปทุติไปฌานสองบริกรรมคือเอาปฏิภาคณิมิตก็ได้เข้าสู่ทุติยฌานปฏิภาคณิมิตก็คือสมมติจ้องดวงกสิณวิตกเกิดขึ้นกับกสิณสีเหลือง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 จนมันอันนี้เขาเรียกว่าบริกรรมภาวนานะแล้วก็มันจะมืออุอะไรนะเกิดปฏิภาคณิมิตก็คือมีนิมิตที่มันใสมันเข้าถูกฌานสองแล้วมีปิติสุขและเอกคตาอันเป็นสภาวะองค์ฌานที่ละเอียดกว่าปฐมฌานอีกนะคะฌานสองละเอียดกว่าค่ะเพราะมันมีวิตกวิจารณ์วิตกวิจารณ์มีอยู่แสดงว่ายังจิตยังหยาบอยู่อุปมาชั้นสองแล้วกันนะที่อุปมาชั้นหนึ่งไปแล้วนะอุปมาชั้นสองก็คือว่าโยคีผู้ที่อยู่ในภูมิที่เหนือมนุษย์เพราะปิติและสุขเนี่ยมันเกิดจากสมาธิเพราะเหตุนั้นจึงเรียกว่าทิพยภูมิไม่มีวิตกวิจารแล้วเพราะเหตุนั้นพระเจ้าตึงตัดกับภิกษุทั้งหลายว่าสระน้ำที่ไม่มีน้ำไหลมาจากทิศทั้งสี่สระน้ำที่ไม่มีน้ำไหลมาจากทิศทั้งสี่ไม่มีฝนตกลงมามีแต่น้ำใสๆและมันเย็นพุ่งขึ้นมาจากภายในสระอันนี้อุปมาสภาวะฌานสองนะมันล้นในสระแล้วมันก็ไหลนองไปทั่วเลยฉันใดปีติสุขเย็นและพิสุทธิ์มันก็พุ่งมาจากสมาธิฉันนั่นแหละมันซึมซาบไปทุกส่วนของร่างกายของพิสุนั้นดังนั้นปีติทำให้เกิดจากเกิดขึ้นมาจากปีติอันนี้มันเกิดขึ้นมาจากสมาธิที่มันซึมซาบทั่วร่างกายและจิตใจนั้นนะคะความเกิดขึ้นของปิติและสุขขององค์ฌานในปฐมฌานและทุติยฌานมันมีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันแตกต่างกันในปฐมฌานมันจะมีวิตกวิจารอยู่ใช่ไหมมันเป็นยังรบกวนอยู่มันเหมือนเป็นคลื่นแล้วก็มันเหมือนกับว่าเป็นละลอกคอยกวนน้ำให้คุณไอ้วิตกวิจารเนี่ยจิตมันก็ยังไม่ผ่องใสแต่ในฌานสองเนี่ยไม่มีแล้ววิตกวิจารไม่มีแล้วจิตมันละเอียดขึ้นจิตมีความผ่องใสเพราะมันเนื่องไปด้วยปิติและสุขนะคะปิติสุขในปฐมฌานเนี่ยเกิดปิติสุขนะมันเกิดจากความสงบคือความสงบความวิเวกอันเนี้ยปิติและสุขเนี่ยมันเกิดจากความสุขมันเกิดจากความวิเวกนะคะแต่ในชั้นสองปิติสุขมันเกิดจากสมาธิไม่เหมือนกันอีกนะจิตของผู้ปฏิบัติในฌานสองเนี่ยมันจึงสุขและสงบยิ่งกว่าในปฐมฌานอีกจิตที่มีอารมณ์เดียวนี้ก็แน่วแน่ยิ่งขึ้นหมายความว่าในปฐมฌานน่ะมันจะมีวิตกวิจารปีติสุขใช่ไหมไอ้ปีติสุขในปฐมฌานชั้นหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากความสงบความวิเวกวิเวกทางจิตของเราเนี่ยเราไปปีกวิเวกมาอะไรก็เรื่องเงี้ยก็มันจิตมันสงบนิ่งไงนะเนี่ยปิติสุขมันเกิดจากตรงนี้แต่ไอ้ปิติสุขที่เกิดจากฌานที่มันอยู่ในฌานสองมันเกิดจากสมาธิจิตที่มันเป็นสมาธิมันเกิดปิติสุขฉะนั้นมันจึงมีความสงบยิ่งกว่ามีความละเอียดยิ่งกว่านะคะจิตที่เป็นอารมณ์ในเอกคตามันก็จะมันแน่วแน่ยิ่งกว่าปฐมฌานลักษณะปฐมฌานมันยังไม่สงบนะคะอันนี้เราพูดถึงฌานนะพูดถึงการปฏิบัติเรียกว่าทำฌานกันแล้วกันสรุปว่าไอ้ฌานสองมันเป็นระดับฌานที่เกิดจากวิตกวิจารมันสงบไปมันก้าวพ้นจากจิตที่มันหยาบจนมีความผ่องใสในภายในเป็นสภาพจิตที่มันเป็นหนึ่งผุดขึ้นเกิดจากสมาธิมันเกิดจากสมาธิไม่ใช่เกิดจากวิเวกนะปฐมฌานมันเกิดจากวิเวกของจิตมันทำให้กายชุ่มชื้นอิ่มเอิบไปด้วยเปี่ยมซับซ่านอะไรประมาณเนี้ยนะ
เออเรียกว่าไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ไม่มีปิติเลยไม่มีปิติและสุขเลยไม่มีมันมีหมดเออในปิติและสุขในปฐมฌานมันเกิดจากความสงัดของจิตความสงัดของสิ่งแวดล้อมอะไรก็แล้วแต่เกิดจากวิเวกอ่ะเออแต่ปิติสุขในทุติยฌานเนี้ยมันเกิดจากสมาธิจิตเป็นสมาธิมันเลยเกิดจากปิติกับสุขสภาวะจิตในทุติยฌานจึงสุขและสงบกว่าในปฐมฌานแล้วจิตที่นิ่งดิ่งอารมณ์เดียวเนี้ยมันจะแน่วแน่กว่าด้วยนะคะงั้นมันไม่เหมือนกันแต่การปฏิบัติจริงๆอ่ะในถ้าไม่ชี้เปรียบเทียบนะในสุทธวิปัสสนาที่ปฏิบัติมามันใช้แค่ปฐมฌานและปฐมฌานนี้มันอยู่ในขั้นเข้ามัดปฏิบัติโดยแบบกำหนดพองหนอยุบหนอกำหนดไอ้หนออะไรเนี่ยมันใช้สติเป็นหลักมันใช้สติเป็นหลักพอสติเป็นหลักสติมีมากๆเข้ามันเกิดสมาธิก็เรียกสัมมาสมาธิตรงนั้นแต่ยังไม่เกิดฌานมันเป็นแค่คณิกะสมาธิแล้วก็ที่จะไปถึงอุปจารสมาธิใช้สมาธิแค่นั้นแหละมันจะเข้าปฐมฌานก็ตอนที่จิตมันเข้าสู่มรรคนะคะนั่นแหะจิตมันก็อันนี้มันจิตที่มันสงบมันเกิดความปิติและสุขเนี่ยมันเกิดจากความวิเวกของจิตนั่นแหละฉะนั้นสมาธิมันก็ไม่ได้สูงส่งอะไรปฐมฌานฉะนั้นพวกท่านทำได้สบายมากไม่ได้ยากเลยถ้าเราทำจริงๆนะไม่ได้ยากนะคะปฐมฌานเนี่ยมันก็เกิดจากที่ท่านทำงานทำการก็ได้รู้ไปที่บอกรู้แล้วจิตมันเป็นสมาธิมันเองตรงนี้คือสัมมาสมาธินะสัมมาสมาธิตรงเนี้ยจริงๆแล้วสัมมาสมาธิตรงเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นฌานก็ได้นะคะแต่เป็นสมาธิใช้สติเป็นหลักถ้าเราทำเอาการงานเป็นการปฏิบัติธรรมอ่ะมันจะเน้นเรื่องสติเหมือนไม่ที่ไปแบบที่พม่าเนี่ยใช้สติเป็นหลักจนมาปฏิบัติเมตตาเจริญมุตเนี่ยอันนี้จะใช้ฌานใช้ฌานเป็นบาดฐานเพื่อยกขึ้นสู่วิปัสสนาฉะนั้นก็ต้องแบบทำฌานกันก็ทำแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะคะถ้าถามแม่ชีว่าแบบไหนที่แม่ชีเรียกว่าลำบากแบบพม่าค่ะใช้สติเป็นหลักนะคะลำบากไงโอ้โหมันประกำหนดจุดต่อเนื่องมันก็ไม่ได้สบายหรอกนะแต่ว่าเราฝึกฌานเนี่ยมันมีความรู้สึกจิตมันได้รับความสุขมันมีความสุขตรงนั้นแม้ว่าจิตมันจะนิ่งดิ่งอารมณ์เดียวมันก็มีความสุขตรงนั้นงั้นก็ไม่เหมือนกันวันนี้เอาแค่สภาวะของปฐมฌานและฌานสองเดี๋ยวคราวหน้ามาต่อสภาวะของฌานสามกับฌานสี่ก็คือเรียกว่าสภาวะก็คือสภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละจะได้เข้าใจก็ไม่ได้ให้จำแต่ว่าเราเอามาเป็นประดับความรู้ด้วยกันเผื่อท่านไหนที่สนใจมีในห้องบอกว่าปฏิบัติวิธีเรียนเข้าสู่ฌานสี่เนาะเห็นแม่ชีก็เลยเอามาพูดเรื่องสภาวะฌานเลยพอดีมันตรงกันวันนี้เราก็เอาเท่านี้ค่ะคุณพจน์สาธุค่ะ